ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ Wi-Fi ในการเล่นเกมทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับเกมเศรษฐีนะครับก็อย่างที่บอกตอนนี้นะครับก็มาโตกันในเกมเศรษฐีนะครับดูเลยโอเคก็โอเคส่งเลยนะครับโอ้ได้เป็นฟรีเลยเนี่ยเดี๋ยวสุดยอดเก็บไว้หน่อยเยอะๆแล้วจะซื้อของเราดูของใหม่แล้วหน่อยดีกว่า100,000 ทองเก็บไว้ไม่เป็นไร200โอ้จังเก๋วน่าดูน่าสนเก็บทองกัน30,000กระเทียมเมียวดูสิกากนั่นเลยถูถึงเทพีสกูลโอเคก่อนน่าดูใช้ได้โอเคก็ใช้แลกของเหมือนกันเลยโอเคเดี๋ยวขอไปดูหน่อยแล้วกันนะดูไหนวะดูตรงไหนนะเล่นนานลืมอย่างลูกเต่าฟอลโลก็อยากได้นะเดี๋ยวขอเดี๋ยวจะซื้อจะเก็บตังค์ซื้ออันโหดอันไหนสวยกว่าเนี่ยเนี่ยอันนี้ดีกว่าโอเคก่อนโอเคเดี๋ยวก็โอเค
อ๋อนี่อืมหลังจากที่ซื้อแล้วก็เหลือ300นะนี่เพิ่งได้มาขอให้ดูก่อนอ้าวหายแล้วเหรอ2 คนนี้เสียนรอเนี่ยถอยไปซื้อเลยโอ้มันจะรีบไปไหนวะเนี่ยโอเคซื้อเลยโอเคดูเข้ามาสั่งไปแล้วโอ้โห
อ้าวชนะเฉยเล่นแบบงงเดไปอืม
ก็ไม่เป็นไรก็ยังดีไม่เอาแล้ววันนี้ก็ต้องจบไปกันแค่นี้ก่อนนะครับ ก็นะนี่ก็ดึกแล้วจะ4 ทุ่มกว่าแล้วแล้วก็4 ทุ่มยังวะ4 ทุ่มกว่าแล้วจะ4 ทุ่มครึ่งแล้วก็บ๊ายบายครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ